네, 인사하겠습니다. เรามาทักทายกันนะคะ 네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 네, 우리 찬양대 찬양 감사합니다. ขอบคุณสำหรับเพลงสรรเสริญนะคะ 이 분명 여러 사람이었는데 마치 한 사람만 부르는 것처럼 이렇게 느껴질 정도로 이렇게 마음이 잘 맞으셨던 것 같아요. ก็คือมีคนร้องหลายคนนะคะ แต่เหมือนกับว่าร้องคนเดียว 네, 이게 너무 감사하고요. ก็ขอบคุณค่ะ 오늘의 마지막 시간인데 우리 하나님께 기도드림으로 오늘 마지막 말씀 함께 나누도록 하겠습니다. วันนี้ก็เป็นพระชนะตอนสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะตั้งใจฟังแล้วก็มาอธิษฐานร่วมกันค่ะ 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우리를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักเรา 하나님의 말씀은 확인하면 확인할수록 배우면 배울수록 사실이며 진리입니다. ยิ่งเราศึกษาพระคัมภีร์ของพระองค์มากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ยิ่งรู้ว่าพระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아계시며 성경은 사실입니다. พระคัมภีร์เป็นความจริงและพระเจ้าทรงมีอยู่จริง 살아계신 하나님 앞에 우리가 어떠한 자인지 이 시간을 통해서 알 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราได้รู้ว่าต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าพวกเราเป็นคนแบบไหน 여기 있는 우리 모두가 구원받아 천국에 갈 수 있도록 하나님 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้พวกเราเป็นคนที่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ด้วยเถิด 이 시간 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ในช่วงเวลานี้ขอฝากไว้กับพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 함께 성경 보겠습니다. เราจะดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 예레미야애가 1장 12절 말씀입니다. เพลงข้ามควรบทที่1ข้อที่12ค่ะ 예레미야애가 1장 12절 말씀입니다. เพลงข้ามควรบทที่1ข้อที่12ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ท่านทั้งหลายที่เดินผ่านไป ท่านไม่รู้สึกอะไรหรือ นี่แน่จงดูซิว่ามีความทุกข์ใดบ้างเหมือนความทุกข์ที่มาสู่ข้าพเจ้า เป็นความทุกข์ซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงทำแก่ข้าพเจ้า ในวันแห่งพาพิโรธอันเกี้ยวกาดนั้น 우리는요 지난 시간까지 이 역사를 배웠습니다. ก็ตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วจนถึงตอนนี้นะคะ เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กันมาค่ะ 어느 나라의 역사를 배웠어요? เราได้เรียนประวัติศาสตร์ของประเทศไหนคะ 이스라엘. 우리는 어느 나라 사람이죠? แต่ว่าเราเป็นคนประเทศอะไรกันคะ 우리 이스라엘의 일이기 때문에 우리하고는 상관없는 일이죠. คือเพราะว่าเราไม่ใช่คนประเทศอิสราเอลก็เลยคิดว่าอาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราใช่ไหมคะ 우리는 콘타이니까요. เพราะว่าเราเป็นคนไทยค่ะ 정말 그럴까요? แต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าคะ 하나님께서는 말씀하십니다. 무릇 지나가는 자여 너희에게는 관계가 없는가? พระเจ้าตรัสไว้ค่ะว่า ท่านทั้งหลายที่เดินผ่านไปท่านไม่รู้สึกอะไรหรือ 하나님이 살아 계시고 성경이 사실인 것이 우리와는 관계가 없는 걸까요? การที่พระคัมภีร์เป็นความจริงและพระเจ้ามีอยู่จริงเนี่ยค่ะมันเราไม่รู้สึกอะไรจริงๆเหรอคะ 우리하고도 상관이 있다는 겁니다. คือมันเกี่ยวข้องกับเราค่ะ 여러분 하나님이 살아 계신다면 천국과 지옥도 분명히 있는 것이기 때문입니다. เพราะว่าถ้าพระคัมภีร์เป็นความจริงนะคะนรกกับสวรรค์ก็ต้องมีอยู่จริงค่ะ 여러분은 천국에 가고 싶습니까? 아니면 지옥에 가고 싶습니까? สำหรับทุกคนอยากขึ้นสวรรค์หรืออยากตกนรกคะ 우리는 천국에 가고 싶죠? เราก็อยากขึ้นสวรรค์ใช่ไหมคะ 어떤 사람이 천국에 갈까요? แต่ว่าคนแบบไหนถึงจะได้ขึ้นสวรรค์ล่ะคะ 여러분 생각은 어떻습니까? 어떤 사람이 천국에 갈까요? แล้วสำหรับความคิดของทุกคนล่ะคะทุกคนคิดยังไงคะว่าคนแบบไหนถึงจะได้ขึ้นสวรรค์ 여러분 우리의 생각이 중요한 게 아니에요. แต่ว่าความคิดของเรานั้นไม่ได้สำคัญค่ะ 어떤 사람은 소가 신이라고 생각하고 믿었죠? คือบางคนคิดว่าวัวเป็นเทพเจ้าใช่ไหมคะ 그러면 소가 신이 됩니까? แล้ววัวมันก็กลายเป็นเทพเจ้าหรือเปล่าคะ 마이다. 어떤 사람은요 소똥을 바르면 병이 나을 거라고 생각하고 믿었죠? บางคนก็มีความคิดและเชื่อว่าถ้าเอาอึวัวมาทาตัวจะหายจากโรคค่ะ 그렇게 생각하고 믿으면 병이 낫습니까? คิดแบบนั้นแล้วโรคมันจะหายไปตามที่เขาคิดไหมคะ 마이. 어떤 사람은 쏙가뿌록한 매남 그 겐지스 강물을 마시면
건강해지고 좋아질 거라고 생각했지만 그렇게 건강해지고 좋아집니까? คนที่กินน้ำสกปรกจากแม่น้ำคงคาค่ะแต่เขาคิดว่าแม่น้ำคงคาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แล้วจะทำถ้ากินแล้วจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นมันจะเป็นไปตามที่เขาคิดไหมคะ 말, 내 생각이 중요한 게 아니라 하나님의 말씀이 어떠한가, 진리가 어떠한가 그것을 아는 것이 중요한 겁니다. คือความคิดของเราไม่ใช่สิ่งสำคัญค่ะสิ่งสำคัญคือพระชนะของพระเจ้าที่เป็นความจริง 여러분 여기 계신 분들 제가 보니까요 다 나름대로 자기 생각대로 선하고 착하게 살아오신 분들입니다. จากที่เห็นทุกคนตรงนี้นะคะคิดว่าตัวเองน่าจะเดินใช้ชีวิตมาว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งดีตามความคิดของเราค่ะ 여기 있는 분들 다른 사람들한테 피해 안 주려고 다른 사람들한테 힘들게 안 하려고 그렇게 노력하면서 살아오셨잖아요. คือแน่นอนว่าเราใช้ชีวิตด้วยความตั้งใจใช่ไหมคะว่าจะไม่ทำตัวให้เดือดร้อนคนอื่น 그런데요 그 답은 하나님께 물어봐야 됩니다. แต่ว่า 되는 겁니다. แต่ว่าคำตอบนะคะเราจะต้องทูลถามพระเจ้าค่ะ 성경에 무엇이라고 쓰여 있는지 봐야 되는 거예요. เราจะต้องดูว่าพระคัมภีร์บันทึกเขียนอะไรเอาไว้ค่ะ 우리가 원하든지 원하지 않든지요. 우리는 둘 중에 하나를 가야 됩니다. ไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่ต้องการก็ตาม เราจะต้องได้ไปหนึ่งในสองที่นี้ค่ะ 이 병원에 가보면은요 많은 사람들이 병원에서 누워 있습니다. 그 사람들 병원에 누워 있고 싶어서 병원 갔어요? คนที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เป็นเพราะว่าเขาอยากไปนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลไหมคะ 다 건강하고 싶어요. คือแน่นอนทุกคนอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ 하지만 원하지 않더라도 병원에 가게 되고 원하지 않더라도 죽음을 맞이하게 되는 겁니다. แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ต้องการนะคะ ก็ได้ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ถึงแม้ว่าจะไม่ต้องการเราก็ต้องตายอยู่ดีค่ะ 여기 계신 분들 중에서 태어나고 싶어서 태어나신 분들 있어요? ในที่นี้มีใครที่อยากเกิดมาแล้วได้เกิดมาไหมคะ 손 들어보세요. ลองยกมือขึ้นค่ะ 있어요, 없어요? มีหรือไม่มีคะ 없지요? 죽는 것도요. 우리의 마음과 상관없이 이 죽음이 찾아오게 되는 겁니다. ความตายก็เหมือนกันค่ะ มันจะถึงแม้ว่ามันจะไม่เกี่ยวกับความรู้สึกของเราค่ะ มันจะยังไงมันก็ต้องมาถึงเราค่ะความตาย 죽음이 찾아오면 우리가 원하든지 원하지 않든지 하나님의 심판대 앞에 서 있게 될 거예요. ความตายนะคะ จะต้องมาถึงเราแน่นอน แล้วก็การที่เราจะไปยืนอยู่หน้าพิพากษาของพระเจ้าค่ะ ไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่ต้องการเราก็ต้องยืนอยู่ดีค่ะ 여러분 우리 성경이 틀린 적 있었어요, 없었어요? จากที่เราศึกษากันมาเนี่ยค่ะพระคัมภีร์มีตรงไหนที่ผิดพลาดไปบ้างไหมคะ 마이미 내넌 한 번도 성경은 틀린 적이 없습니다. ไม่มีสักครั้งหนึ่งค่ะที่พระคัมภีร์ได้ผิดพลาดไปค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านตรงนี้ด้วยกันนะคะ และหลังจากผิวหนังของข้าถูกทำลายไปอย่างนี้ แล้วในเนื้อหนังของข้าจะเห็นพระเจ้า 나의 가죽 이것이 썩은 후에 육체 밖에서 내가 육체 밖에서 하나님을 보리라 라고 되어 있습니다. มีเขียนไว้ว่าและหลังจากผิวหนังของข้าถูกทำลายไปอย่างนี้ แล้วในเนื้อหนังของข้าจะเห็นพระเจ้าค่ะ 여러분 우리는 원하든지 원하지 않든지 죽음 이후에 육체 밖에서 이 몸 밖에서 하나님을 만나게 될 거예요. คือหลังจากความตายค่ะ ไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่ต้องการนะคะ ดวงจิตวิญญาณของเราที่ออกมาจากร่างกายนะคะก็จะต้องไปอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าอยู่ดีค่ะ 여러분 그리고 하나님 앞에 죄가 있다, 죄 있다. 하나님의 법에 죄가 있으면 지옥으로 가게 되는 겁니다. และถ้าพระเจ้าทรงพิพากษาว่าเรามีบาปตามธรรมบัญญัติของพระองค์นะคะ เราจะต้องตกนรกค่ะ 그래서요 우리는 확인해 봐야 됩니다. ดังนั้นเราจึงต้องมาพิจารณาตัวเองดูค่ะ 하나님 앞에 내가 어떠한 자인지를 살펴봐야 되는 거예요. เราต้องมาดูว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าค่ะ เราเป็นคนแบบไหนต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ 자기가 생각하는 자기 말고요. 자기가 생각하는 자기 나는 착한 사람이야. 나는 좋은 사람이야. 이런 거 말고요. แต่ว่าไม่ใช่มาตรฐานความคิดของตัวเองนะคะ ที่ว่าฉันเป็นคนดีอยู่แล้วฉันเป็นคนดีแน่นอนอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ 하나님 앞에서 내가 어떠한 사람인지를 확인해 봐야 됩니다. เราจะต้องพิจารณาต่อหน้าพระเจ้าของพระเจ้าค่ะ 성경 앞에서요. ต่อหน้าพระคัมภีร์ค่ะ 그리고 그 성경 앞에서 진리이신 하나님의 말씀 앞에서 내가 죄인이라면 내 생각과 상관없이 지옥에 가게 되는 거예요. แต่ถ้า
ต่อหน้าพระเจ้าของพระเจ้าค่ะ เราเป็นคนบาปแน่นอนว่าตกนรกค่ะ 그래서요, 우리는 지금부터 성경을 통해서 내가 하나님 앞에 어떠한 자인지를 알아볼 겁니다. ดังนั้นในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันว่าเราเป็นคนแบบไหนต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าค่ะ 그리고 죄가 있다면 우리는요, 이 지옥에 가게 되는 거예요. ถ้าเรามีบาปเราจะต้องตกนรกค่ะ 하나하나 살펴보도록 하겠습니다. เราจะดูกันไปทีละอย่างนะคะ 자, 우리 먼저요. 마가복음 7장 21절부터 23절까지 말씀입니다. มาระโกบทที่ 7 ข้อที่ 21 ถึง 23 ค่ะ 여기 죄가 나와 있습니다. 죄의 목록들이 나와 있어요. จะมีประเภทของบาปปรากฏออกมาค่ะ 속에서 곧 사람의 마음에서 나오는 것은 악한 생각, 곧 음란과 도적질과 살인과 간음과 탐욕과 악독과 속임과 음탕과 흘기는 눈과 회방과 교만과 광패니. เพราะว่าจากภายในมนุษย์หรือจากใจของมนุษย์นั่นแหละที่ความคิดชั่วร้ายเกิดขึ้นมา คือการล่วงประเวณี การลักขโมย การฆ่าคน การเป็นชู้ การโลภ การอธรรม การล่อลวง ราคะตัณหา การอิจฉา การใส่ร้าย ความเย่อหยิ่ง ความเขา 여러분, 하나님이 보시는 이런 죄들이요, 우리에게 있는지 살펴봐야겠습니다. เราต้องมาดูนะคะว่าความบาปนี้ในสายพระเนตรของพระเจ้าค่ะ เราเป็นตามนี้หรือเปล่า 그리고요, 이 죄 중에 하나라도 있다면 이 지옥 가는 거예요. และถึงแม้ว่าเราจะมีบาปตามนี้เพียงแค่หนึ่งประเภทเท่านั้นนะคะ เราก็ต้องตกนรกค่ะ 여러분, 도적질 한 번만 한 사람이 도둑놈일까요? 도둑질 10번 한 사람이 도둑놈일까요? คนที่ขโมย1 ครั้ง กับคนที่ขโมย10 ครั้งใครจะเป็นโจรคะ 한 번을 했던 10번을 했던 다 도둑놈이죠? ไม่ว่าคนที่จะขโมย1 ครั้งหรือ10 ครั้งก็เป็นขโมยทั้งคู่ใช่ไหมคะ 난 한 번밖에 안 했어요. บางคนก็พูดว่าฉันทำเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น 쟤는 10번 했는데요. แต่ว่าคนนั้นทำตั้ง10 ครั้ง 그 중요한 게 아니죠. นี่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญใช่ไหมคะ 법은 한 번을 했던 10번을 했던 남의 것을 훔치는 건 도적질이다, 도둑이다 말씀하는 겁니다. ถ้าตามกฎหมายนะคะ คือการขโมยแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็เป็นขโมยค่ะ 마찬가지예요. 죄가 조금 있느냐, 많이 있느냐 그것도 중요하지만 더 중요한 것은 죄가 있느냐, 없느냐 하는 것이 더 중요한 겁니다. การพิจารณาว่าเรามีความบาปเยอะหรือความบาปน้อยนะคะ มันก็สำคัญ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือ เรามีบาปหรือไม่มีบาปค่ะ 첫 번째 나오는 게 뭐예요? บาปแรกที่ปรากฏออกมาคืออะไรคะ 프라웨니, 루앙 프라웨니라고 돼 있네요. การล่วงประเวณีค่ะ 여러분, 이 간음죄가 무엇입니까? แล้วบาปการล่วงประเวณีนี่คืออะไรคะ 이 하나님이요, 이 성이라는 것은 결혼한 사람, 남편과 아내에게 주신 것이죠. คือพระเจ้าค่ะทรงจัดไว้ให้ชายหญิงคู่หนึ่งต้องแต่งงานเป็นสามีภรรยากันใช่ไหมคะ 결혼하지 않은 사람들에게 주신 게 아니에요. ไม่ได้ให้คนที่ไม่ได้แต่งงานกันค่ะไม่ได้พระองค์ไม่ได้ทำให้คนไม่แต่งงานกันค่ะ 결혼하지 않았는데 남자를 만나고 여자를 만나서 이 올바르지 않은 그런 성적인 모든 것들은요, 이 지옥 가는 죄입니다. คือคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันหรือว่ายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันค่ะ ถ้ามีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกันนะคะ เท่ากับว่าทำการล่วงประเวณีค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนกันก็ตาม 그리고요, 이 결혼을 했는데 결혼한 남편, 결혼한 아내 이외에 다른 남자를 만나고 다른 여자를 만난다. 그래서요, 이 성적인 죄를 짓는 것 그것이 이 지옥 가는 죄인 거예요. หรือกรณีที่แต่งงานแล้วแต่ยังไปมาหาสู่ผู้หญิงคนอื่นชายอื่น เท่ากับว่าทำบาปการล่วงประเวณี ซึ่งเป็นบาปที่จะต้องตกนรกค่ะ 내 삶 속에 그런 적이 한 번이라도 있었다면 이게 지옥 가는 죄가 있구나 하는 것을 아시면 되는 겁니다. ถ้าท่ามกลางชีวิตของเราอะค่ะเคยทำอย่างนี้แม้เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็เท่ากับว่าเรามีบาปการล่วงประเวณีนี่เองค่ะ 저는 손밖에 안 잡았는데요. คือแต่ว่าฉันไม่เคยไปจับมือใครเลยนะ 같이 우리 잠언 6장 29절 읽어보겠습니다. เรามาอ่านสุภาษิตบทที่6ข้อที่29กันค่ะ บุคคลผู้เข้าหาภรรยาของเพื่อนบ้านก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่มีใครที่แตะต้องนางแล้วจะไม่ถูกลงโทษ 무릇 그를 만지기만 하는 자도 죄 있다는 겁니다. ถึงแม้ว่าเพียงแค่แตะต้องนะคะ
ก็มีบาปค่ะ 이 지옥 가는 죄예요. เป็นบาปที่ต้องตกนรกค่ะ 또 이렇게 말씀하십니다. และพระองค์ก็ตรัดเอาไว้อีกค่ะ 자, 마태복음 5장 27절 28절 말씀인데요. 같이 읽겠습니다. มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 27-28 เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่า ห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขา ส่วนเราบอกพวกท่านว่า ใครมองผู้หญิงด้วยใจกำหนัดในหญิงนั้น คนนั้นได้ล่วงประเวณีในใจของเขากับหญิงนั้นแล้ว 또 가늠치 말라 하였다는 것을 너희가 들었으나 나는 너희에게 이르노니 여자를 보고 음욕을 품는 자마다 마음에 이미 가늠하였느니라 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัดเอาไว้ค่ะ ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขา ส่วนเราบอกพวกท่านว่า ใครมองผู้หญิงด้วยใจกำหนัดในหญิงนั้น คนนั้นได้ล่วงประเวณีในใจของเขากับหญิงนั้นแล้ว 우리 태국의 이 방콕에 보니까요. 가끔 이 모토쇼, 이 자동차들 전시하고 이렇게 많은 사람들이 새로 나온 자동차 보도록 그런 쇼들 많이 하죠. ก็คือที่กรุงเทพอะค่ะ ก็มักจะมีเทศกาลจัดมอเตอร์โชว์รถใช่ไหมคะ อยู่บ่อยครั้งค่ะ 이 남자들이 차 좋아하잖아요. เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ชายอะค่ะจะชอบรถใช่ไหมคะ 그래서 거기 가면은 이렇게 남자들이 많이 와 있어요. มอเตอร์โชว์นะคะ ก็เลยมีผู้ชายมาค่อนข้างเยอะค่ะ 차 어디 있어요? รถอยู่ที่ไหนคะ 여기 있네. อยู่ที่นี่ค่ะ 그런데 지금 어디 쳐다봐요? แต่ว่าสายตามองดูที่ไหนคะ 차를 보러 갔는지 뭐를 보러 갔는지 모르겠어요. มองรถอยู่หรือมองอะไรอยู่ก็ไม่แน่ใจค่ะ 여러분 왜 이 마음속으로만 가진 죄도 왜 하나님은 죄라고 하는 걸까요? ทุกคนคิดว่าทำไมบาปที่ทำภายในจิตใจนะคะทำไมพระเจ้าถึงมองเห็นว่ามันคือบาปค่ะ 여러분 생각해 보세요. ทุกคนลองคิดดูนะคะ 하나님은 우리 마음을 다 아실까요? 모르실까요? พระเจ้าทรงทราบจิตใจของเราทั้งหมดหรือไม่ทราบคะ 하나님 다 아세요? 모르세요? พระเจ้ารู้หรือไม่รู้คะ 다 아세요. รู้ทั้งหมดค่ะ 여러분 우리도요 서로의 마음을 다 안다고 생각해 봅시다. ทุกคนลองคิดดูค่ะว่าเรารู้จิตใจซึ่งกันและกันค่ะ 우리 아내가 나한테 가장 사랑해요, 멋져요라고 말해줬어요. คือภรรยาบอกกับสามีค่ะว่า รักสามีแค่คนเดียว สามีเท่ที่สุดในใจฉันแค่คนเดียว 그런데 그 마음을 보니까 옆집 남자를 진짜로 사랑하네. แต่ว่าถ้ามองดูภายในเห็นจิตใจอะค่ะเห็นว่าคนที่รักจริงๆอะคือชายข้างบ้านค่ะ 괜찮아요? ทุกคนโอเคไหมคะ 오케이 마이? 마이 뺄라이? หรือว่าไม่เป็นไรคะ 아니 캣이잖아요. 캣 마음이잖아요. 괜찮습니까? มันแค่จิตใจนะคะ ทุกคนคิดว่ามันโอเคไหมคะ 마이. 여러분 우리는요 그 마음을 못 보지만 하나님은 그 마음을 다 보고 있는 겁니다. ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นจิตใจด้วยกันเองนะคะ แต่ว่าพระเจ้าทรงมองเห็นทั้งหมดค่ะ 우리는 아닌 척하고요. 겉으로는 단정한 것처럼 꾸미고 있지만 멋진 남자가 지나가면은요 안 보는 척하면서 머리부터 발끝까지 촥 스캔하잖아요. ก็คือภายนอกอะค่ะ เราแกล้งทำเป็นว่าเราไม่สนใจ เราพยายามตกแต่งภายนอกให้ดูดีค่ะ แต่ถ้ามีผู้ชายหล่อๆเดินไปเนี่ย คือเราโฟกัสตั้งแต่สแกนตั้งแต่หัวจรดเท้าไปแล้วใช่ไหมคะ 그리고요 저런 사람하고 한번 살아봤으면 좋겠다. แล้วก็มีความคิดขึ้นมาว่าอยากจะใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนี้สักครั้งหนึ่ง 그 마음이요 벌써 신혼여행 가가지고요 그 남자 닮은 아이까지 태어났죠. คือในใจเนี่ยนึกไปถึงจนว่าไปฮันนีมูนกับชายคนนั้นแล้วมีลูกกับชายคนนั้นไปแล้วอะค่ะ 단지 생각이고 마음이지만 하나님은 그 생각과 마음을 다 보고 계시는 거예요. ถึงแม้ว่าจะเป็นความคิดแค่ชั่วครู่นะคะ แต่ว่าพระเจ้าทรงมองเห็นจิตใจนั้นทั้งหมดค่ะ 하나님이 그것이 죄라고 말씀하시는 겁니다. พระเจ้าตรัสว่าสิ่งนั้นคือบาปค่ะ 여기 루카오롭하고 있네요. ตรงนี้กำลังทำความเคารพรูปเคารพอยู่หรือเปล่าคะ 새로 나온 신인가요? เป็นรูปเคารพใหม่หรือเปล่าคะ 하나님이요 그 마음을 다 보고 있는 겁니다. พระเจ้าเห็นจิตใจเหล่านี้ทั้งหมดค่ะ 이 젊은 사람만 그런지 알았더니 할아버지도 미술관에 가가지고 이 그림 뒤에 뭐가 있나 이렇게 보죠. เราคิดว่าจิตใจเหล่านั้นจะมีแค่ในวัยหนุ่มๆค่ะ แต่แม้แต่คุณปู่คุณตานะคะ ก็ไปหาดูอะไรข้างหลังรูปก็ไม่รู้ค่ะ 그림 뒤에 뭐 있어요? ข้างหลังรูปมีอะไรอยู่ไหมคะ 마이미 알아일러이.
아무것도 없습니다. ไม่มีอะไรเลยค่ะ 이 사람의 마음에 이런 마음이 있는 겁니다. 하나님이 그것을 알려주시는 거예요. มนุษย์เราอะค่ะมักมีจิตใจแบบนี้นี่แหละค่ะ พระเจ้ากำลังบอกให้เรารู้ตัวเองอยู่ค่ะ 하나님이 이것이요 지옥 가는 죄다 알려주시는 겁니다. พระเจ้าตรัสว่าสิ่งนี้คือบาปค่ะ 자 그리고 두 번째 뭡니까? แล้วบาปที่สองคืออะไรคะ 카모이. การลักขโมยค่ะ 여러분 이 남의 거 훔쳐본 적 있어요? ทุกคนเคยไปลักขโมยของใครมาบ้างไหมคะ 마이커이 없습니까? ไม่เคยเหรอคะ 에? 있어요? เคยเหรอคะ 이 도둑질이 뭐예요? แล้วคำว่าขโมยเนะคะคืออะไรคะ 내 것 아닌 남의 것을 말도 안 하고 가져다가 내 것처럼 쓰는 거죠? คือการไปหยิบของคนอื่นมาใช้โดยที่ไม่บอกเจ้าของใช่ไหมคะ 어떤 분이요 이 친구 집에 갔더니 내 거랑 똑같은 물건이 있더랍니다. ก็คือเพื่อนบางคนนะคะ ไปบ้านเพื่อนเห็นของที่เหมือนกับของตัวเองอะค่ะ 자세히 보니까 이 자기 이름이 쓰여 있는 거예요. แต่พอมองดูอย่างละเอียดนะคะ ก็คือมีชื่อของตัวเองเขียนเอาไว้อยู่ค่ะ 그럼 이거 누구 거예요? ถ้าอย่างนั้นเป็นของใครคะ 도적질이죠? นั่นเท่ากับว่าเพื่อนคนนั้นขโมยของเราไปใช่ไหมคะ 여러분 남의 친구 집에 가서 어렸을 때 장난감 말 안 하고 가지고 오고 또 학용품 가지고 오고 그런 적이 있다면 그것도 도적질입니다. คือไปร้านสะดวกซื้อแล้วไปหยิบขโมยของเล่นมา1ชิ้นหยิบดินสอมา1ชิ้นนะคะ ก็เท่ากับว่าขโมยแล้วค่ะ 이 돈 훔치는 거 보석 훔치는 것만 도둑이 아니에요. ไม่ใช่ว่าจะต้องไปขโมยเงินขโมยทองถึงจะกลายเป็นขโมยนะคะ 여러분 땡모 훔쳐본 적 없어요? ทุกคนเคยขโมยแตงโมไหมคะ 없어요? ไม่เคยเหรอคะ 마무왕은요? มะม่วงล่ะคะ 꾸루아이는요? กล้วยล่ะคะ 어떤 것가 됐든지 내 것 아닌 것을 갖고 온 것 그것이요 바로 도둑질인 겁니다. ไม่ว่าสิ่งของนั้นจะเป็นอะไรนะคะ ถ้าเราขโมยมาโดยที่ไม่บอกเจ้าของนะคะ ก็เท่ากับว่าเราเป็นขโมยค่ะ 떠이는 그런 적 없을 것 같아요. น้องเต้ยดูเหมือนน่าจะไม่เคยทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ 생각을 좀 해봐야겠죠. ต้องลองคิดดูใช่ไหมคะ 그리고요 또 뭐 훔쳐요? แล้วก็ลักขโมยอะไรได้อีกคะ 시간을 자꾸 훔쳐요. 시간을. ขโมยเวลาค่ะ 이 시간이요 시간이 돈입니다. 돈. เวลาก็เท่ากับเงินค่ะ 여기 보세요. 엄마 가고 있다. แม่บอกว่าแม่กำลังมาค่ะ 그런데요 30분 있다가 또 전화했더니 엄마 거의 다 왔어. ก็คืออีก30 นาทีต่อมานะคะ ก็บอกว่ากำลังจะถึงแล้ว 근데 안 와. 또 30분 있다가 엄마 어디에요? อีก30 นาทีก็โทรอีกค่ะแล้วบอกว่าถามว่าแม่อยู่ไหน 거의 다 왔다니까. บอกว่าใกล้จะถึงแล้วไง 아기 얼굴이 어때요? หน้าของเด็กน้อยเป็นยังไงคะ 아직도 다 와간다고요. คือบอกว่าจะใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วอยู่นั่นแหละแต่ก็ยังไม่เห็นมาสักที 여러분 약속 시간 안 지키는 거 이거 시간 도둑입니다. การที่ไม่รักษาสัญญานะคะ เท่ากับขโมยเวลาของคนอื่นค่ะ 우리 1시간 동안 일하면은요. 그 1시간 동안 일한 것만큼 돈 받잖아요. คือเราทำงานวันหนึ่งเนี่ยค่ะเราก็ได้รับเงินแล้วใช่ไหมคะ 다른 사람의요. 이 시간을 훔치는 거 시간 도둑이에요. การขโมยไม่รักษาสัญญาของผู้อื่นนะคะ ก็เท่ากับว่าขโมยเวลาคนอื่นค่ะ 또 어떤 도둑이 있어요? แล้วก็มีขโมยอะไรอีกคะ 지식 도둑. ขโมยความรู้ค่ะ 이런 거 안 훔쳐봤죠? เคยขโมยความรู้กันบ้างไหมคะ 이 손톱에 써놓고요. เขียนไว้ที่เล็บค่ะ 책상에 써놓고요. เขียนไว้ที่โต๊ะค่ะ 그리고 종이에 써놓고요. เขียนไว้ที่หนังกระดาษค่ะ 친구랑 합동으로 하고 เขียนไว้ที่แปะใต้เท้าเพื่อนค่ะ 무릎에 써놓고요. เขียนไว้ที่น่องขาค่ะ 지식 도둑질 한 적 없어요? ไม่เคยขโมยความรู้เลยเหรอคะ 엄마가 집에 없어요. คือเป็นเหตุการณ์ที่แม่ไม่อยู่บ้านค่ะ 근데 뭐 맛있는 게 먹고 싶어요. แต่ว่าอยากกินอะไรอร่อย 이 세븐에 가고 싶은데 돈이 없네요. ๆ อยากไปเซเว่นแต่ว่าไม่มีเงินค่ะ 그런데 저기 탁자 위에 보니까 엄마 지갑이 있네요. แต่พอดูที่โต๊ะนะคะ มีกระเป๋าสตางค์แม่อยู่ค่ะ 거기 뭐가 들어 있을까? ในกระเป๋าตังค์แม่จะมีสักกี่บาท 뭐 있을까? จะมีอยู่สักกี่บาท 그래서 이렇게 열어봤더니요.
500바짜리도 있고 100바짜리도 있네요. พอเปิดกระเป๋าตังค์ดูนะคะ ก็มีทั้งแบงค์500ทั้งแบงค์ร้อยค่ะ 50바짜리도 있고 20바짜리도 있네요. แบงค์50ก็มีแบงค์20ก็มีค่ะ 100바짜리 하나를 싹 꺼내는 거예요. แล้วก็แอบหยิบมา100ค่ะ 그러면 마음이 어때요? จิตใจเราเป็นยังไงคะ 이렇게 하죠? 왜 이렇게 살펴봐요? ทำไมเราถึงหันไปหันมากลัวคนมาเห็นคะ 도둑질 아니에요? คือนั่นไม่ท่าคือการขโมยของพ่อแม่ค่ะ ไม่ใช่ว่าคือการขโมยเหรอคะ 가모이. 그러니까 우리 양심이요 알잖아요. คือจิตใต้สำนึกเราอะค่ะ มันรู้ค่ะ 자, 우리 잠언 28장 24절 말씀을 같이 읽겠습니다. สุภาษิตบทที่28ข้อที่ 24 เรามาอ่านด้วยกันนะคะ บุคคลที่ขโมยของบิดาหรือมารดาของตน และกล่าวว่าอย่างนี้ไม่ละเมิด เขาก็เป็นเพื่อนของคนทำลาย 부모의 물건을 훔치는 것도요 도둑질하는 것도 죄입니다. คนที่ขโมยของบิดาหรือมารดาของตนก็เป็นบาปค่ะ 내 거 아닌 남의 것 아무리 작은 거라도요 가지고 왔으면 도둑질이에요. อะไรก็ตามสิ่งของที่เราขโมยมา แม้จะเป็นเพียงแค่ของเล็กน้อยนะคะ ก็เท่ากับว่าเราเป็นขโมยครับ 그 죄가 있다면 하나님 앞에요 지옥 갈 죄라는 것을 알아야 됩니다. คือเราจะต้องรู้ว่าบาปเหล่านี้ค่ะ ถ้าปรากฏต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเราจะต้องตกนรกค่ะ 세 번째 이 세 번째는 뭐예요? แล้วอย่างที่สามคืออะไรคะ 여기 보니까 깐카타콘 맞나요? 카콘 살인이네요. การฆ่าคนค่ะ 여러분 살인한 적 있어요? ทุกคนเคยฆ่าใครไหมคะ 카타콘 살인한 적 있습니까? ทุกคนเคยฆ่าใครไหมคะ 이, 이 살인은요 큰 죄입니다. ฆาตกรหรือว่าการฆ่าคนนะคะ เป็นบาปที่ใหญ่มากค่ะ 사람은 하나님의 형상이죠. คือมนุษย์เราอะค่ะเป็นพระฉายาของพระเจ้าใช่ไหมคะ 그런데 그 하나님의 형상인 사람을요 이 해치는 것은 이 하나님의 형상, 이 하나님을요 공격하는 거하고 같은 거예요. การที่เราไปฆ่าคนที่มีพระฉายาที่เหมือนกับพระเจ้าอยู่เนี่ยค่ะ เท่ากับว่าเราโจมตีพระเจ้าอยู่ค่ะ 큰 죄입니다. เป็นบาปที่หนักมากค่ะ 근데 그런 죄를 저질렀다면 여기 안 앉아 있겠죠? แต่ว่าถ้าเราเคยทำบาปฆ่าคนเนี่ยค่ะ เราคงจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ 그런데요 하나님이 보시는 살인이 뭔지를 알아야 됩니다. แต่เราต้องรู้ว่าการฆ่าบาปการฆ่าคนนะคะในสายพระเนตรของพระเจ้าคืออะไร 요한일서 3장 15절에 그 형제를 미워하는 자마다 살인하는 자니라고 말씀하셨어요. ใน1 ยอห์นบทที่3ข้อที่15นะคะมีกล่าวไว้ว่า ผู้ใดเกลียดชังพี่น้องของตน ผู้นั้นก็เป็นฆาตกรค่ะ 이 미운 겁니다. ความเกลียดค่ะ 여러분 이 미워하는 게 살인이에요. ความเกลียดชังคือฆาตกรค่ะ 사람을 왜 죽입니까? ทำไมความเกลียดชังถึงขั้นกลับไปฆ่าคนอื่นได้เลยคะ 그 미워하는 마음이요 그 사람을 죽게 하는 거예요. ด้วยจิตใจที่มีความเกลียดชังนี่แหละค่ะทำให้ไปฆ่าผู้อื่นได้ค่ะ 이 학교에서요 살인 사건이 있었습니다. ที่โรงเรียนนะคะก็มีการฆาตกรกันเกิดขึ้นค่ะ 이 왜 사람을 친구를 죽이게 됐는가 했더니요 이 친구가 자꾸 괴롭히는 거예요. ก็คือเพราะว่าไม่ถูกใจเพื่อนคนนี้ค่ะ ก็เลยไปรังแกเพื่อนคนนี้อยู่ตลอดค่ะ 하지 마. อย่ามาทำฉัน 근데 또 하는 거예요. แต่ก็ยังทำอีกค่ะ 하지 말라니까 บอกว่าอย่าทำ 또 하는 거예요. ก็ทำอีกค่ะ 너무너무 스트레스가 받는 ก็ 겁니다. คือเครียดหนักมากค่ะ 미운 마음이 드는 거예요. เริ่มมีจิตใจเกลียดชังขึ้นมาแล้วค่ะ 한 번만 더 그러면 너 그냥 이 마음을 가졌는데 ก็คือมีจิตใจถึงกับว่า ถ้ามารังแกฉันอีกแค่ครั้งเดียวนะจะเลย 근데 진짜 또 건드린 거예요. แต่ว่าฆ่าจริงๆค่ะ 여러분 미워하는 마음이요 사람을 죽이기까지 하는 거예요. ไอ้จิตใจที่มันเกลียดชังนี่แหละค่ะทำให้ไปสู่ถึงการฆ่าคนเลยค่ะ 여러분 미워한 적 없습니까? ทุกคนไม่เคยเกลียดชังใครเลยเหรอคะ 우리는 미워하면서 이 세상을 살아왔습니다. คือบนโลกใบนี้ค่ะ เราแน่นอนว่าเรามีจิตใจที่เกลียดชังแน่นอนค่ะ 누구를 가장 미워했습니까? ทุกคนคิดว่ามนุษย์เราอะค่ะเกลียดชังใครมากที่สุดคะ 누구를 가장 미워했습니까? ทุกคนคิดว่ามนุษย์เราจะเกลียด
ชังใครมากที่สุดคะ 이 며느리들한테 물어봤습니다. ได้ถามสอบถามทำการสัมภาษณ์วัยหนุ่มสาวค่ะคุณวัยหนุ่มสาวค่ะ 누가 제일 미워요? คุณเกลียดใครที่สุด 시어머니가 제일 밉답니다. เกลียดแม่สามีที่สุดค่ะ 자꾸 쭈�짓쭈�짓하니까 밉대요. เพราะว่ามักจะคอยมาบ่นจู้จี้ตลอดก็เลยเกลียดค่ะ 그럼 두 번째로는 누가 제일 미워요? แล้วคิดว่าคนวัยสาวๆเนี่ยค่ะจะเกลียดใครมากที่สุดเป็นอันดับที่สองค่ะ 쌈이랍니다. สามีค่ะ 남편이요 돈 벌어줄 때는 좋아요. ตอนที่สามีหาเงินมาได้เนี่ยค่ะก็ดีค่ะรู้สึกดีค่ะ 근데 술 마시고 집에 안 들어오면 어때요? แต่ถ้าไปกินเหล้าข้างนอกแล้วไม่ยอมกลับบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงคะ 그런데요 우리가 돌아보면 살아오다 보면은요 우리는 가장 가까이 있는 사람을 미워하면서 살아왔습니다. แต่พอมองดูชีวิตของเราเนี่ยค่ะคนที่เรามักจะเกลียดชังเนี่ยค่ะมักจะเป็นคนใกล้ตัวใช่ไหมคะ 엄마 미워, เกลียดแม่ค่ะ 아빠 미워, เกลียดพ่อค่ะ 형 미워, เอ่อเกลียดพี่ชายค่ะ 언니 미워. เกลียดพี่สาวค่ะ 우리는 얼마나 많이 부모님을 죽이며 살아왔습니까? คือเราใช้ชีวิตด้วยการฆ่าพ่อแม่ในจิตใจเนะคะไปเยอะมากแค่ไหนคะ 우리는 얼마나 많이 형제들을 죽이며 살아왔습니까? เราใช้ชีวิตด้วยการเกลียดชังหรือว่าฆ่าพี่น้องของตนเองในใจเนะคะไปเยอะมากแค่ไหนคะ 하나님은 그 미워하는 것을 살인이라고 하시는 거예요. พระเจ้าตรัสไว้ว่าผู้ใดเกลียดชังผู้นั้นเป็นฆาตกรค่ะ 여러분 미움 받아 보셨어요? ทุกคนเคยได้รับความเกลียดชังจากใครไหมคะ 그냥 마음으로 미워하니까 마이 뺄라이 괜찮나요? หรือว่าเขาเกลียดชังเราในใจก็คือไม่เป็นไรหรือเปล่าคะ 괜찮아요? ทุกคนโอเคไหมคะ 어떤 한국의 연예인은요 한국의 다라는 사람들이 글 쓰는 거 자기를 미워하는 그 글을 보고 너무너무 견디기 어려워서요 목숨을 끊은 사람들도 있습니다. ก็คือดาราเกาหลีนะคะมองเห็นคอมเมนต์นะคะที่เป็นแอนตี้ที่คอยมาว่ากล่าวเขาเสียหายๆค่ะเขาไม่สามารถที่จะทนได้ก็เลยจบชีวิตตัวเองลงค่ะ 그 미워하는 마음이요 사람을 죽이기도 하는 겁니다. ด้วยความเกลียดชังในใจนั่นแหละค่ะทำให้ฆ่าชีวิตผู้คนได้ค่ะ 자, 이 미워하는 마음이요 살인입니다. จิตใจที่มีความเกลียดชังนะคะก็เป็นฆาตกรค่ะ 이 살인자들은요 천국에 가지 못하고 지옥에 갑니다. พวกฆาตกรนะคะไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ต้องตกนรกค่ะ 불과 유황으로 타는 못에 참여하리니 말씀하셨어요. มรดกพวกเขาอยู่ในบึงที่ไฟและกรรมฐานกำลังลุกไหม้อยู่ 이 마음에 있는 그 미움이요 밖으로 나오면 다투게 되고 그것이 나오면 때리거나 사람을 죽이기까지 하게 되죠. ความเกลียดชังอะค่ะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันต่อยตีกันถึงกับฆ่าแกล้งกันก็มีใช่ไหมคะ 하나님은요 사람은 겉으로 나온 것만 살인이라고 하지만 하나님은 그 마음에 있는 것까지 다 살인이라고 하는 거예요. มนุษย์เราอะค่ะมองเห็นว่าการกระทำที่ออกมาทางภายนอกเท่านั้นถึงจะเป็นฆาตกร แต่ว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าคือมองถึงจิตใจค่ะ 하나님은 실제 행동만을 살인이라고 사람은 실제 행동만을 살인이라고 하지만 하나님은 그 마음속에 있는 미움도 성냄도 욕도 하나님은 살인이다라고 말씀하시는 겁니다. สำหรับมนุษย์เรานะคะจะมองว่าการกระทำเท่านั้นที่เป็นการฆ่าคนแต่พระเจ้านะคะมองถึงจิตใจความรู้สึกถึงแม้กระทั่งการด่าก็เป็นฆาตกรในสายพระเนตรของพระเจ้าค่ะ 미워한 적 없어요? ทุกคนไม่เคยเกลียดใครเลยเหรอคะ 화낸 적 없습니까? ไม่เคยโมโหหรือว่าโกรธเลยเหรอคะ 욕한 적 없습니까? หรือว่าไม่เคยด่าเลยเหรอคะ 하나님은 미워해도 살인, 화내도 살인, 욕해도 살인이라고 말씀하시는 거예요. พระเจ้ากำลังตรัสบอกว่าความเกลียดก็คือฆาตกร ความโกรธโมโหก็คือฆาตกร การด่าก็คือฆาตกรค่ะ 우리는 난 살인한 적 없어요. 나는요 간음한 적 없어요 라고 말할 수 있을지 모르지만 우리 마음은 얼마나 많이 마음으로 살인하고 간음했는지요 우리 마음은 알고 있는 겁니다. ถึงแม้ว่าคำพูดของเราอะค่ะอาจจะพูดได้ว่าฉันไม่เคยทำหรอกการล่วงประเวณีฉันไม่เคยเกลียดใครหรอก แต่ว่าจิตใจเรารู้ดีที่สุดค่ะว่าเรามีความเกลียดชังไหมมีการทำล่วงประเวณีไหม 또 지옥 가는 죄가요 이 거짓말하는 죄입니다. และบาปที่ต้องตกนรกอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือการโกหกค่ะ 여기 있는 분들은 거짓말은 안 하시죠?
สำหรับคนที่นี่นะคะก็คงจะไม่โกหกกันใช่ไหมคะ 이 아침에 학교 가는데 회사 가는데 이 늦었는데 아 차가 너무 많이 막혀서 지금 늦습니다. 이 거짓말하는 거예요. ไม่ว่าจะเป็นการไปโรงเรียนสายหรือไปทำงานสายก็คือพูดว่าเพราะรถติดก็เลยมาสาย 거짓말한 적 없어요? ไม่เคยโกหกเลยเหรอคะ 여러분 남자들이요 거짓말을 많이 합니다. คือผู้ชายนะคะชอบพูดโกหกค่ะ 그래서요 이 결혼하기 전에 잉 잘 들어놔요. คือก่อนที่จะแต่งงานนะคะน้องอิงต้องฟังดีๆนะคะ 싱캄도 잘 들어놔요. พี่น้องสิงคำก็ต้องฟังดีๆนะคะ 이 남자들이 결혼하기 전에 하는 거짓말 1등 คำโกหกก่อนแต่งงานของผู้ชายอันดับหนึ่ง 뭐라고 해요? เขียนไว้ว่าอะไรคะ 결혼하면 내가 다 할게. ถ้าแต่งงานผมจะทำให้หมดเลย 청소도 내가 할게. ทำความสะอาดบ้านเดี๋ยวผมทำเอง 결혼하기 전에 하는 말 다 거짓말입니다. คำพูดก่อนแต่งงานนะคะโกหกทั้งหมดค่ะ 근데 실제로는 그런 마음이 있기는 있었을 거예요. แต่ว่าความจริงแล้วจิตใจเขาคงอยากที่จะทำแบบนี้นั่นแหละค่ะ 그런데 실제로는 못한다는 얘기입니다. แต่พอความเป็นจริงแล้วนะคะก็ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ 그리고요 남자들 결혼하면 거짓말 안 할까요? แต่ว่าหลังจากแต่งงานแล้วผู้ชายจะไม่โกหกแล้วเหรอคะ 결혼한 후에도 거짓말하죠? หลังแต่งงานก็ยังโกหกใช่ไหมคะ 직장인들이 아내에게 하는 거짓말 1등 คำโกหกของเราพนักงานต่อภรรยาอันดับหนึ่ง 뭐예요? คืออะไรคะ 일 때문에 늦었어. กลับช้าเพราะทำงาน 이런 얘기 많이 들어보셨죠? เคยได้ยินคำนี้เยอะใช่ไหมคะบ่อยใช่ไหมคะ 일 때문에 늦은 거 아니죠. คือไม่ได้กลับช้าเพราะทำงานเลยใช่ไหมคะ 밖에서 이 놀다가 늦은 겁니다. ไปเที่ยวเล่นข้างนอกค่ะ ก็เลยกลับมาบ้านมาช้า 남자들 거짓말 잘하죠? ผู้ชายโกหกเก่งใช่ไหมคะ 여자들은요? แล้วผู้หญิงนะคะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ผู้หญิงพูดเก่งกว่าผู้ชายไม่พอโกหกเก่งกว่าด้วย 아하, 여자가 거짓말 더 잘하네요. ผู้หญิงพูดโกหกเก่งกว่าค่ะ 제가 하는 말이 아니고 영국 대학 연구팀이 발표한 겁니다. อันนี้ไม่ใช่คำพูดของอาจารย์นะคะ แต่เป็นการนำเสนอผลงานโดยทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยอังกฤษค่ะ 여러분 거짓말 안 해요? ทุกคนไม่โกหกกันเหรอคะ 거짓말한 적 없어요? ไม่เคยโกหกเลยเหรอคะ 여러분 지금 거짓말한 적 없어요라고 끄떡하신 분이 있다면 지금 거짓말 안 했다는 거짓말 한 번 더 한 거죠? คนที่พยักหน้าค่ะว่าไม่เคยโกหกนั่นเท่ากับว่าโกหกอยู่ค่ะ 거짓말하면 지옥 갑니다. ถ้าโกหกตกนรกค่ะ 이 사람들은요 거짓말을 하루에 200번씩 한답니다. มนุษย์การโกหกนะคะเป็นปกติของมนุษย์โดยเฉลี่ยวันละ200 ครั้งค่ะ 어떻게 입만 열면 거짓말을 하는 거예요? คือวันหนึ่งอะค่ะมันโกหกได้ยังไงตั้ง200 ครั้งค่ะ 이 제일 많이 하는 거짓말 뭡니까? คือทำไมถึงทำบะออกมาได้เป็นอัตโนมัติค่ะ 사바이디마이? อย่างเช่นถามว่าสบายดีไหม 안 괜찮아. 안 괜찮은데 뭐라고 말해요? คือข้างในไม่สบายค่ะ แต่เราตอบว่าอะไรคะ 사바이디. สบายดีค่ะ 거짓말 하죠. โกหกใช่ไหมคะ 그리고 일이 있어서 가는데 어디 가세요? 그러면 그냥 저기 이렇게 말하죠. ถามว่ามีธุระแต่ถามว่าไปที่ไหน ก็ตอบว่าไปที่นั่นนั่นแหละค่ะ มีธุระ 이 사람이요 하루에 거짓말을 너무너무 많이 하는 겁니다. มนุษย์เรานะคะวันหนึ่งเนี่ยค่ะพูดเฉลี่ยถึงวันละ200 ครั้งค่ะ 이런 죄가 우리에게서 나오는 겁니다. คือบาปอะค่ะมันออกมาอย่างอัตโนมัติเลยค่ะ 여러분 죄 있어요 없어요? ทุกคนมีบาปหรือไม่มีบาปคะ 없어요? ไม่มีเหรอคะ 그럼 어디 가요? ถ้ามีแล้วไปที่ไหนคะเนี่ย 이 죄 있는 사람은요 지옥에 가는 겁니다. คนที่มีบาปนะคะต้องไปนรกค่ะ 그 죄를 해결해야 되는 거예요. เราจะต้องแก้ไขบาปตรงนี้ค่ะ 근데 도대체 이 죄는 어디서 왔는가 궁금합니다. แต่เราก็สงสัยใช่ไหมคะว่าบาปเนี่ยค่ะมันมาจากไหน 자, 우리 시편 51편 5절입니다. สดุดีบทที่51ข้อที่5ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ แท้จริงข้าพระองค์ถือกำเนิดมาในความชั่ว
และข้าพระองค์เป็นคนบาปตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา 성경은 내가 죄악 중에 출생하였으며라고 말씀하고 있습니다. พระคัมภีร์มีบันทึกไว้ว่าข้าพระองค์ถือกำเนิดมาในความชั่ว 엄마 뱃속에 있을 때부터 나는 죄가 있었다는 거예요. ข้าพระองค์เป็นคนบาปตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา 아니 이 얘기를 보면 천사 같은데요. แต่เรามองดูเด็กน้อยค่ะเหมือนกับเทวดาตัวน้อยใช่ไหมคะ 우리가 보기에는 죄 없는 천사같이 보이지만요. 엄마들은 압니다. คือถึงแม้ว่าเราจะมองเด็กน้อยว่าดูไร้เดียงสาดูเหมือนเทวดาตัวน้อย แต่ว่าคนเป็นแม่รู้ดีที่สุดค่ะ 이 엄마 젖 먹다가 잘 안 나온다고 생각하면 콱 깨물어 버리죠. ถ้ากำลังลูกกำลังกินนมอยู่เนี่ยค่ะถ้านมมันไม่ไหลก็คือลูกจะกัดทันทีเลยใช่ไหมคะ 엄마가 동생 잘 보고 있어. แม่บอกพี่สาวว่าให้ดูน้องดีๆนะ 그럼 어떻게 봐요? ดูแลยังไงคะ 이렇게 보죠? ดูอย่างนี้ค่ะ 어떻게 봐요? ดูยังไงคะ 이렇게 보죠? ดูแลแบบนี้ค่ะ 누가 가르쳐 줬어요? ใครสอนให้ทำแบบนี้คะ 예? 매? 누가 가르쳐 줬어요? ใครสอนให้ทำแบบนี้คะ 안 가르쳐 줬어요. 엄마 가르쳐 줬어요? แม่สอนให้ทำแบบนี้เหรอคะ 선생님이 가르쳐 줬어요? หรือว่าคุณครูสอนคะ 그럼 누가 가르쳐 준 거예요? มีใครสอนไหมคะ 우리는 태어날 때부터요. 죄를 가지고 태어났던 겁니다. เพราะว่าเรามีบาปมาตั้งแต่เกิดค่ะ 왜 이 죄가 우리가 태어날 때부터 온 이 죄는 어디서 왔는가 궁금합니다. แต่ว่าทำไมเราถึงต้องมีบาปตรงนี้มาตั้งแต่เกิดคะมันมาจากที่ไหน 10분 쉬었다가 40분부터 이 죄가 어디서 왔는지 말씀드리도록 하겠습니다. เราจะพักก่อนนะคะแล้วเราจะมาศึกษาต่อในตอน4:40 ค่ะนาทีค่ะ 잠깐 쉬겠습니다. พักสักครู่ค่ะ